วัสดีค่ะเรื่องน่ารู้กับครูพัชชานะคะวันนี้ไปศึกษาเรื่องกฎหมายท้องถิ่นกันนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยเรื่องกฎหมายท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมี4ประเภทได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลและการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษได้แก่กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมีอำนาจออกกฎหมายเพื่อนำมาใช้ในการบริหารท้องถิ่นของตัวเองได้ค่ะเริ่มจากข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นกฎหมายที่คณะผู้บริหารหรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบริหารและพัฒนาท้องถิ่นที่ตนเองรับผิดชอบค่ะซึ่งข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นกฎหมายที่ตราออกมาเพื่อใช้บังคับในจังหวัดตราโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยกตัวอย่างเช่นการเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดการจัดการศึกษาของสถาบันการศึกษาในพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการและการเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะเช่นค่าบริการเก็บขยะเป็นต้นค่ะต่อไปนะคะเทศบัญญัติเทศบัญญัติเป็นกฎหมายที่คณะผู้บริหารและสภาเทศบาลเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบริหารและพัฒนาท้องถิ่นของตนเองตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดค่ะเทศบัญญัติเป็นกฎหมายที่ตราออกมาบังคับใช้เช่นงบประมาณรายจ่ายประจำปีของเทศบาลการจัดเก็บภาษีในท้องถิ่นที่เทศบาลรับผิดชอบการควบคุมโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและการจัดเก็บสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยค่ะต่อไปข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เป็นกฎหมายที่คณะผู้บริหารหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบริหารและพัฒนาท้องถิ่นที่ตนเองรับผิดชอบค่ะข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เป็นกฎหมายที่ตราออกมาใช้บังคับเช่นงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์การบริหารส่วนตำบลการจัดเก็บสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยการจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะและการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะต่อไปเป็นกฎหมายที่ออกโดยการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเริ่มจากข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะคะเป็นกฎหมายที่กรุงเทพมหานครตราออกมาใช้บังคับเช่นการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลการจัดระเบียบการจอดยานยนต์และการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในกรุงเทพมหานครค่ะและข้อบัญญัติเมืองพัทยานะคะเป็นกฎหมายที่ตราออกมาเพื่อใช้บังคับเช่นค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยาการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเมืองพัทยาและการใช้และรักษารถยนต์ของเมืองพัทยาค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องกฎหมายท้องถิ่นครูพัชชาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนจะนำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ